ที่รับชมคลิปผมด้วยนะฮะวันนี้เราก็จะลังไปนครนายกนะครับผมฮะได้เราจะไปนครนายกกัน2 คันเหมือนเดิมนะครับผมได้กระจกใหม่ได้โดยคูจา300ไม่รู้จะดีหรือเปล่าก็ลองใช้ไปดูก่อนนะครับผมวันนี้เวลา 10:30 นะครับผมเราต้องไปถึงที่ประมาณเที่ยงนะครับผมใช้เวลาเดินประมาณ2 ชั่วโมงโอเคพร้อมเดินทางแล้วที่ไหนยังนะขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับโอเคดีใส่หลังเรียบร้อยน่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืนน่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืนกันเนี่ยโอ้ขอให้ปลอดภัยนะเละเลยอ่ะBest days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. I will be the greatest that you've ever seen before, and I'll stay eternal.
ร่มๆอ่ะจอดก่อนไม่ไหวแล้วปวดตูดเนี่ยร่มๆเนี่ยพักก่อนปวดตูดปวดตูดRunning through our core, it's best to not feel sorry when it's over. ก็อีกแล้วครับผมโอ้ตายไม่เด้งมาจะรอดไหมเนี่ยพังใช่ไหม
ไกลไหมครับนะไปได้เปล่าวะถ้าเกิดเราจอดตรงนู้นแม่งต้องเดินไกลไงใช่ปะล่ะใช่ไหมเธอจอดฟรีของอยุธยาอะไรนะ